นข้าวน้ำกันเด้อจ้ามีลาบหมูลาบน้ำโต๊ะมีข้อหมูย่างจ้าใส่ให้มันหอมหน่อยแล้วเอาพริกป่นใส่น้อยเอาปัวใส่น้อยนึงให้มันหอมจ้ะย่างข้อหมูย่างจ้าย่างไฟอ่อนๆจ้าเอาไว้โดนๆมันสีหอมย่างหมูเห็ดน้ำตกเลือดจ้าใส่ได้แล้วจ้ะใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นหลายๆจักหน่อยใส่ซีหลายๆให้มันหอมจ้ะคั่วให้มันห่อนให้ข้าวคั่วละลายให้พริกละลายจักหน่อยเด้อจ้ะมันค่อยสิแซ่บคั่วให้มันสิห่อนๆนี่ให้พริกข้าวคั่วมันละลายกาให้มันพอดีซะก่อนบ่พอก็ค่อยเอาใส่ใหม่จ้ะใส่มะนาวชิมก่อนว่ามันเปรี้ยวใส่หอมแดงจ้ามีผักชีฝรั่งมีผักชีไทยมีต้นหอมด้วยจ้าใส่เข้าไปคนเนื้อค่ะมันพอดีอันใดบ่พอดีก็เอาใส่ไหมใส่รสดีจังหน่อยคนให้มันเข้ากันจ้าเฮ็ดน้ำจิ้มข้อหมูย่างข้อหมูด้วยจ้าใส่นิดหน่อยใส่พริกป่นค่ะใส่ข้าวคั่วนิดนึงค่ะ
ลาบหมูอันนี้ให้เขากินก็ไม่ฟันไม่ได้ทำให้กินไม่กินคุณตาต้องหั่นเล็กๆอะค่ะหั่นชิ้นบางๆหนามันนี่ฟันแกไม่ดีอะค่ะคอหมูย่างมันจะเหนียวนิดนึงอร่อยมากินข้าวน้ำกันด้วยจ้ามีลาบหมูลาบน้ำโต๊ะมีข้อหมูย่างจ้าไปแล้วค่ะยายบ๊ายบายจ้าค่อยดูใหม่นะคะ